อ้ตอนนี้ท่านอบตนั้นผิดตำเร็วแล้วครับโอ้เจ้าภาพครับมันหมุนไปขวาใช่ไหมครับโอ้ยอย่าละตีเอ้ยอย่ามาต้องพยายามนะอย่าละตีเอ้ยอย่ามาต้องขวาเจ้าตายนะไม่ใช่ข้อท่านทักษิณโอ้เอาละท่านทักษิณนั่งได้แล้วตอนนี้มาลุ้นที่2 ที่ 3วันนี้ความมันอยู่ที่2 ที่ 3ท่านทักษิณไม่ต้องพูดถึงเจ้าแม่ว่าพี่ทักษิณมาแล้วไปภาคเรือไปครับมากันเลยมากันกดผู้ชายกดตามมาเจ้าแม่น้องรุ่งเจ้าแม่น้องเข้าไปแล้วไม่ต้องพูดถึงครับเจ้าแม่ตาปีท่านทักษิณโอ้ยใช่เอาไว้มาแล้วเพ่โอ้ยไม่ได้ทีเอ้ยจะมาเป็นหัวแล้